ถ้าหากว่าคุณมีเครื่อง 3D Print แล้วอยากลองปั้นโมเดลเองแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนมาเริ่มที่ซีรีส์นี้ด้วยกันค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blender สำหรับงาน 3D Print ซีรีส์นี้เนี่ยจะพาคุณเข้าไปรู้ตั้งแต่การทำพื้นฐานแบบ Step by Step ตั้งแต่ดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งค่าให้เข้ากับงาน 3D Print แล้วก็ลองปั้นโมเดลแบบง่ายๆค่ะโดยในที่นี้เนี่ยเราจะเอาเข้าในไซเซอร์ด้วยแล้วก็เอาไปปริ้นงานจริงค่ะไม่ว่าคุณจะใช้ปรินเตอร์ยี่ห้อไหนก็ตามมันสามารถใช้ไฟล์ STL เข้าไปได้และที่สำคัญคือปาล์มใช้โปรแกรม Blender เนื่องจากว่ามันเป็น Open Source ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงโปรแกรมนี้ได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยค่ะแต่ว่ามันจะมีค่าที่เราต้องไปปรับมันนิดนึงเนื่องจากตัวโปรแกรมเนี่ยมันออกแบบมาให้สำหรับงานพวก Animation Visual Effects งานเกมนะคะมันก็จะมีความแตกต่างกันดูจบซีรีส์นี้แล้วนะคะคุณก็จะทำเป็นทั้งโปรเซสเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังศึกษาและก็สนใจงาน 3D Print นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามเนี่ยเราก็มาพูดคุยแล้วก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะปาล์มก็จะดีใจมากๆเลยที่คลิปนี้มีประโยชน์นะปาล์มก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆดูซีรีส์นี้หรือว่าดูช่องนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะฝากติดตามกันไว้แล้วเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ